ครับน้องแซกผู้นำเข้าหมายครับบอกมาเลยครับไม่ผิดหวังครับแล้วก็พาผมมาอยู่ตรงป่าบัวเนี่ยนะครับเขาบอกตรงนี้แหละเจ้าที่สุดแล้ว เจ้าที่สุดแล้วครับนี่ไม่รู้จะตีไปตรงไหนครับ วิธีการเล่นปลาในบ่อบัวก็คือตะกร้อตะข่ายครับเนี่ยครับ ง่ายที่สุดครับเนี่ยน้องแซกกำลังแกะอยู่ครับเนี่ยครับเนี่ยโอ้โหไซส์กำลังสวยๆครับกำลังทอดครับ เป็นวิธีที่แบบจะเก็บปลาในบ่อบัวพอได้ตัวครับผมเนี่ยฮะถือว่าเอาไปจากไหนอ่ะนี่ก็ให้น้องแท็กเขาดำเนินการไปก่อนเนี่ยครับเนี่ยวิวบรรยากาศโอ้โหกว้างมากครับเป็นหมายที่ผมไม่เคยมานะครับผมก็เรียกไม่ถูกกันว่าหมายนี้ว่าอยู่ตรงไหนฮะต้องถามน้องแซกครับเดี๋ยวยังไงผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับน้องแซกว่าไงน้องแซกโอ้โหนี่โอ้โหดูไซส์นี้ก็เต็มบ่อบัวเลยครับเนี่ยเอาครับพอได้ทำกับข้าวครับเนี่ยสภาพครับผมไม่รู้จะเหวี่ยงเบ็ดไปยังไงเหมือนกันแต่ว่าเหวี่ยงได้ฝั่งนู้นนะครับแต่ว่ามีนานักตกปลานั่งกันเต็มหมดครับซึ่งเราก็ไปแทรกแล้วก็ดูจะน่าเกลียดครับก็เลยน้องแท็กบอกว่ามานี่แล้วหมายประจำเขาก็เนี่ยครับหมายประจำซึ่งผมก็ตีเบ็ดไม่ได้ครับก็ต้องเล่นเป็นตะกร้อตะข่ายเอาครับวันนี้ขออนุญาตนะใช้ตะกร้อตะข่ายครับวันนี้ลุยหมายนี้ครับครับผมเนี่ยก็เหวี่ยงกันใกล้ๆครับเมื่อกี้ก็ขาดไปนี่เหวี่ยงใกล้ๆเหวี่ยงเนี่ยครับแอ่งเนี่ยครับเอาไว้ใกล้ๆครับวันนี้เวลาลุ้นเขาว่ามีปลาเข้าจะออกมาจากป่าบัวมั้ง ด้านนู้นก็เป็นพวกดักตะข่ายนะครับที่ผมไม่ได้ไปตีเนี่ยเขาดักตะข่ายกันครับนู่นลอยหัวอยู่นู่นกับคนนึงครับมีน้าเข้ามาดักตะข่ายกันก็เลยต้องหลบเข้ามาในป่าบัวเนี่ยครับพวกเราหมดแล้ว ตะเกียง3 อันนี่ครับนะกดกล้องไม่ทันครับเบ็ดล่วงน้ำครับผมกระดิ่ง3 อันกระดิ่ง3 อันครับหายไปกระดิ่งล่วงน้ำเลยครับนะฮะโอ้โหไซส์เดี๋ยวให้ผมไปใส่ตะกร้อแล้วกระดิ่งหายไป3 อันเลยเล่นเลยนะครับนะไอ้ตัวครับ5 โมกว่าครับโอ้โหหลบตะข่ายเข้าป่าบัวก็ยังพอได้ตัวอยู่ครับเดี๋ยวอัปเดตให้ดูเลยครับเรียกไหมไอ้สวยเนาะวิ่งป่าละนี่ครับนะโอ้โหกดกล้องแทบไม่ทันเลยครับเนี่ยนี่ครับนะมาเรื่อยๆครับตอนนี้เข้าเรื่อยๆครับตีใกล้ๆฝั่งเลยครับเนี่ยโอ้ยโอ้ยที่ดูขนาดตัวแค่นี้ลากเบ็ดปิวอะโอ้นะเบ็ดเกือบตกน้ำครับเบ็ดเกือบตกน้ำโอ้โหโอ้เข้าเรื่อยๆกินทีๆเลยครับเวียงใกล้ๆฝั่งครับนะเวียงออกไปไม่ได้มันติดบัวไอ้ที่โล่งๆที่พอจะเวียงได้ก็นาเขาดักตะข่ายกันผมก็ต้องเข้าป่าครับไม่น้อยนะครับนะไม่น้อยนะครับโอ้โหวัดกันมือระวิงเลยครับครับผมเขาโอ้โหเดี๋ยวติดตามดูกันใหม่ครับกระดิ่งวะเอาพี่ปวดที่ดิ่งออกดิโอ้ยปลดกันไม่ทันแล้วครับตอนนี้นะ
ตอนนี้ ไม่ได้หยุดมือ ไม่ได้หยุดมือเลยไม่ได้หยุดมือเลยครับนะทั้งตะกร้อทั้งตะกร้อตะข่ายกับทั้งหน้าดินครับเนี่ยโอ้โหไซส์สวยๆครับดูพี่หอบเป็นหมาเลยเฮ้ยเกี่ยวโอ้ยไม่ทันแล้วนะปั้นเหยื่อไม่ทันแล้วตอนนี้ ไม่ไหวแล้วผมวิ่งกัน จะกิ้งนะครับฮะโอ้ยครับ ตอนนี้ผมไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันจริงครับนะเบ็ดลงไม่ทันเลยครับเนี่ยเอาเบ็ดมา4 คันตีไป2 คัน พอจะตีคันที่3กินจะตีคันที่4คัน3คัน2โอ้โหมั่วไปหมดแล้วตอนนี้ มั่วหมดแล้ว ล่าสุดจะตกน้ำแล้วค โอ้ รับกินขามือเลยครับตรงนี้ กินข้าวมือเลยเหรอเอาเลย เฮ้ยมีตกแล้วนี่ ดีเอาแล้วครับคำดี พี่มาดีกว่ามายี่ของแท้เนี่ย ฮะยี่สกเหรอ น่าจะใช่ ใช่เปล่า ใช่แต่ตอนนี้ติดบัวแล้ว ไอ้นินยักษ์เปล่า ไม่น่าจะอยู่แล้วครับ ไม่น่าอยู่มียี่สกด้วยเหรอมียี่สกด้วยเหรอแจ็คอะไรเนี้ย ไม่เห็นครับ มีไหมว่า น่าจะ มีไหมไม่ว่าในสระนี่มีไหม น่าจะใช่แต่ตัวเมื่อกี้แล้วพี่ปู๊ดเลยคามือเลยเบ็ดจะไม่นั่งถึงพื้นเลยมั้งนะ ปันนินหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกฟู่เลยนะ ติดตัวดิ หลุดเหรอโอ้ เนี่ยครับตีเข้าบัวปลากินก็เอาขึ้นยากครับโอ้นะเสียดายสุด ขาดเลยใช่ไหมนะ ๆไม่ขาด ขาดดิ ไหน อยู่ ไม่ ครบ ขาด เลย เอาครับเดี๋ยวให้ดูเรื่อยๆครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับมีช่องอยู่นะฮะน่ะเนี่ยผมตีเข้าช่องนั้นนะครับน่ะช่องเดียวครับ กินคามือเลยครับ กินปั๊บโอ้โหแต่ไม่รู้ปลาอะไรแต่น้องบอกว่าน่าจะเป็นยี่สกเพราะว่าเคยได้มาลุ้นกันครับว่า บึงแห่งนี้มียี่สกหรือเปล่าตามล่ารถถังครับ เสียดายครับมุมโล่งๆทางนู้นเขาดักตะข่ายโอ้โหผมเลยหนีมาในป่าบัวเนี่ยครับ เอากันในป่าบัวเนี่ยนะครับวันนี้ก็วัดกันวินแล้วครับเดินกันวินเนี่ยเบ็ดกองกันนี่ครับเนี่ยเข้ากันไม่ทันเลยครับตอนนี้บันเหยื่อกันไม่ทันเลยนะเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆครับนะ นี่กระดิ่งพี่ดูพี่ตั้งแต่นี้พี่ได้ยินเสียงปลาใหญ่ขึ้นไหนรอบคือไม่ว่าบัว ครับตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมง13 นาทีครับ ด้วยชั่วโมงเดียวเองประมาณ ครับนี่นี่ครับ แต่ก็ตะข่ายก็ยังทำงานตลอดเลยครับ ติดแต่ปลาไซส์สวยๆครับ4 นิ้ว 3 นิ้วตลอดครับ ยังทำงานอยู่เรื่อยๆครับลำพังแค่ลงเบ็ดนี่ผมก็แทบไม่ทันแล้วนะช่วงแรกครับมันเข้ากินนะโอ้โหถี่ยิบเลย เดี๋ยวมาดูกันครับ น่าจะมีปลาชะโดด้วย กระโดด ตีเหยื่อปลอมน่ามันเลยนะนั่น อันไหนวะอันไหนอันนี้แหละเนี่ยอันเล็กอะอยู่ไหมมันหลอกให้พี่ดูกันนั้นแล้วมันก็ดี โอ้โหนะพูดไม่การขาดคำเลยครับนี่โอ้ยวัดกระจายครับ วัดกระจายวันนี้ แต่ตอนเนี้ยถ้าพี่ยอดไม่รีบมาเหยียบผมหมดนะครับ เดี๋ยวดูอีกคันดูก่อน ไม่ติด เป็นใหญ่น่าจะโอ้โหเก่งครับ พี่
พี่ปั้นให้มันบีบๆหน่อยก็ได้เอาไหม กระดิ่งไปไหน นี่ไง ไม่กระเด็นไปตรงไหนเนี่ย นี่ไง ข้างหลังข้างหลังตอนนี้อาหารที่เตรียมมาจะหมดแล้วครับนะเมื่อกี้นายยอดโทรมา เห็นว่าจะเข้ามาอยู่ครับนายยอดแน่พอรู้ว่ามีหมายนายยอดพวกทีมงานจะตามเข้ามากันอีกครับหรือเหยื่อมาเพียบ วันนี้เราก็อาจจะอยู่กันแค่ช่วงเย็นๆนะครับแล้วเหยื่อหมดเอาแค่จะกะว่าเหยื่อหมดแล้วก็จะกลับ ต้องมีทริป2แน่ครับมาค้างคืนเลยครับไปหาที่ตกโล่งๆหน่อยตรงนี้มันเป็นป่าบัวกะว่ายังไงวันนี้ก็มานั่งเล่นนั่งชิวๆกับน้องพาเข้าหมายมา แล้วก็มาตกแล้วก็ตรงที่โล่งๆเนี่ยมีน้าเขาดักตะข่ายดักอะไรกันก็คือตีไม่ได้ก็เลยเข้ามาที่ป่าบัวนี่ผมก็ไม่คิดว่ามันปลาจะกินนะครับสรุปโอ้โหปลากินดีครับป่าบัว วัดกันไม่ทันเลยครับโอ้โหดูดิได้ไหมติดไหมครับนะได้เรื่อยครับไซส์กำลังสวยครับกินจัดว่ากระจายครับกินจัดว่ากระจายครับโอ้ยคันเมื่อกี้ยังไม่ได้ปั้นเหยื่อเลยครับคันเมื่อกี้ไม่ได้ปั้นเหยื่อเลยครับโอ้ย ใส่เยอะไหมเนี่ย หมดแล้วนะนี่ครับคันเมื่อกี้ยังไม่ได้ปั้นเหยื่อเลยครับนะฮะนี่นะครับบอกว่าเวลามันกินก็กินถี่ยิบเลยนี่ครับตะก้อตะข่ายก็ยังทำงานอยู่เรื่อยครับเนี่ยโอ้ ดึงอันนี้ขึ้นเลยพี่ นี่เดี๋ยวเรามาดูปลาก่อนผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าๆครับโอ้ยดูปลาครับเนี่ยโอ้โหปลานิลไซส์งามๆครับโอ้โหเบ็ดแทบตกน้ำครับนะฮะโอ้ย ผมจะได้พักไหมครั เอา บ ผ้าพี่หน่อยเกี่ยว2 ตัวเลยนี่ติด2 ตัวเกี่ยว2 ตัวเลยใส่สวยเบ็ดจะตกน้ำทุกดอกเลยอะไม่ได้เปิดน้ำออกเลย ก็เบ็ดปลาแหละครับน้องตีทิ้งก็ นี่ครับนะโอ้โหไซส์นี้ไซส์สวยครับกินถี่ยิบครับ ใช่เบ็ด ใช่ เบ็ดมา10 คันเนี่ยตีทิ้งแม่งเลยแล้ว3 คันเนาะทิ้งไกลๆเนาะเลือกคันหลอกแล้วเอ้าดู โอ้โหวันนี้นี่ครับนาติดหลังนะครับนี่ติดหลังครับ เบ็ดตัวใหญ่หน่อยครับอ่ะตอนนี้ก็ได้พักหน่อยครับได้นั่งพักหน่อยแล้วครับ เกียดไปที่ ตอนนี้เหยื่อหมดแล้วครับในมานั่งพักก่อนครับ ลงเบ็ดไว้3 คัน 4 คัน 5 คันครับทางนี้อีก2 คันครับพี่นาตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย2:01 นาทีนะครับ ลงเบ็ดไปประมาณชั่วโมงครึ่งครับ ผมมาถึงนี่เกือบเที่ยงตีสัก1:30 ชั่วโมงตอนนี้ก็เพิ่งจะได้พักครับ หลังจากที่วัดกันไปกันแบบดุเดือด เดี๋ยวหมดก็ต้องพัก ตอนนี้เหยื่อหมดอยากให้ไปดูผลงานครับนี่ครับโอ้โหปลานิลล้วนๆเลยครับไม่มีปลาอะไรเจือปนเลยครับเนี่ยสภาพหมายครับ
โอ้ยเบ็ดลุยแล้ว หลังจากที่รอกันไปพักหนึ่งไหนมาดูเลยมาแท็กมาดูหน่อยนี่ครับไซส์สวยครับเก็บ เริ่มกินอีกแล้วครับนะเริ่มแล้วนี่ครับนะโอ้โหหลังจากที่เบ็ดตกน้ำไปตัวนี้กินอยู่ไกลเลยครับเนี่ยโอ้ยคนเดียวด้วยครับน้องแซกไม่อยู่ออกไปพานายยอดเข้าหมายครับนายยอดกับแล้วเสิร์ชมาครับหมายนี้เข้ายากก็ต้องเป็นนำทางครับผมคนเดียวครับลงน้ำตูมเบ็ดตกน้ำไปเลยเมื่อกี้ต้องลงไปงมเลยครับนี่ครับนะเสียดายครับเมื่อกี้เบ็ดตกน้ำครับมันลากดึงตกน้ำว่าปลาใหญ่แน่นอนครับคงไม่ใช่ปลานิลนะเห็นน้องว่าในนี้มันเคยมียี่สกเยอะด้วยลากพุ่งไว้แบบพุ่งแบบโอ้โหแรงเต็มพิกัดเลยครับเบ็ดตกน้ำครับลอกเลิกไม่กระดักเลยไปกันทั้งคันเลยครับดีก็มีได้กระลอนน้ำก็ไม่ลึกมากครับผมลงไปเมื่อกี้โอ้ยเสียดายครับตอนลงไปยังมีตัวอยู่ครับมันดึงอยู่ในป่าบัวครับแต่เอามาไม่ได้มันก็สะบัดที2 ทีหลุดเลยครับเบ็ดตัวเล็กด้วยครับเบ็ดเบอร์ 6ครับตัวเล็กเดียวไงเดี๋ยวมาติดตามมาดูเลยครับโอ้โหเสียดายช็อตเมื่อกี้มัวคุยกันนายยอดโทรมากำลังจะเข้าหมายครับนายยอดมากับน้าเสิร์ชครับมาสมทบครับนายยอดนี่นะครับนู่นครับพ่อครัวนี่พ่อครัวก็มาครับวันนี้มาสมทบครับนี่ช่วงนี้ก็ยังเงียบลงไปแล้วครับตั้งแต่ที่ว่าเบ็ดตกน้ำไปเมื่อกี้ผมลงไปกวนมันหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวมารอดูกันต่อครับครับนะหลังจากที่กินกันทีๆครับก็รู้สึกว่าจะเงียบพอนายยอดกับน้าเสิร์ชมาเป็นไงบ้างครับฮะเป็นไงบ้างครับเราสัมภาษณ์หน่อยครับมาเป็นไงเรามาเหมือนว่าเป็นตัวขัดขวางปลาไม่กินเหยื่อเลยนะไม่กินเลยครับแล้วหมายการเข้ามาเป็นไงครับลำบากไหมครับสุดยอด2 โลอะ2 โลเดินเข้ามาแล้วโอ้โหไม่ใช่เดินแบบมาทางเรียบๆเลยครับมุดซ้ายมุดครับคุณป่าครับดูขาดิครับเปียกนะครับโอ้โหเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวอัปเดตปลาให้น้าได้ดูก่อนครับนี่ครับโอ้โหเริ่มเยอะขึ้นมาแล้วครับเนี่ยยกขึ้นไม่ไหวแล้วผมนี่ครับปลานิลครับผมยกขึ้นไม่ไหวแล้วเนี่ยนี่ครับเนี่ยนะไซส์ครับสวัสดีครับก็หลังจากที่ว่าลงเบ็ดไปเมื่อช่วงเที่ยงตอนนี้ก็ประมาณจะ4 โมงแล้วครับ4 ชั่วโมงตีสัก4 ชั่วโมงปลาก็จะกินทีอยู่ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายโมงบ่าย 2นะฮะตอนนี้รู้สึกก็เงียบแล้วครับแล้วเหยื่อเราก็หมดแล้วด้วยพอดีนายยอดกับน้าเสิร์ชเข้ามาดีไม่ได้เอาเหยื่อมาด้วยลืมบอกเหยื่อหมดพอดีก็เลยที่ว่าเดี๋ยวเราก็ต้องเก็บของกลับกันครับเดี๋ยวจะอัปเดตปลาที่ว่าได้ทั้งหมดให้พี่นาได้ดูนะครับนี่ครับนี่ครับนะปลานิลครับโอ้โหนี่มีผมว่าน่าเกิน10 โลครับเนี่ยนี่ครับนี่ครับนะครับไปสวยครับยังไงก็ฝากพี่ๆนะติดตามรับชมต่อด้วยนะครับยังไงก็คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับก่อนพอดีว่าแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวเราก็จะเก็บของกลับกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดSubscribeกดติดตามด้วยนะครับจะได้ดูคลิปใหม่ๆครับกดกระดิ่งติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วเจอกันทริปหน้าครับอาจมี PP2 ครับผม